หญิงกำพร้ากับชายจงอางกาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าดงดิบมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าแก้วตั้งแต่จำความได้แก้วก็อยู่ตัวคนเดียวพ่อแม่จากไปด้วยโรคระบาดเหลือทิ้งไว้เพียงกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งและข้าวของไม่กี่ชิ้นที่พอให้มีชีวิตประทังวันต่อวันแม้นางจะกำพร้าและยากจนแต่หัวใจของแก้วก็กลับอ่อนโยนและงดงามเกินกว่าผู้ใดจะมองเห็นเด็กสาวมักแบ่งปันอาหารเล็กๆน้อยๆให้สัตว์ในป่าไม่ว่าจะแมวป่าที่หลงมานกที่บาดเจ็บหรือกวางตัวน้อยที่อาศัยใกล้ลำธารนางเชื่อว่าผู้ให้ย่อมไม่สูญเสียอะไรหากให้ด้วยใจจริงในหมู่บ้านผู้คนส่วนใหญ่เอ็นดูแก้วแต่ก็มีบางคนที่มองนางด้วยสายตาดูถูกเพราะเห็นว่านางไม่มีใครและไม่มีทรัพย์สินอะไรบางครั้งคนในหมู่บ้านก็ล้อเลียนว่านางเป็นเด็กป่าเพราะเห็นแก้วคุ้นเคยกับสัตว์มากกว่ามนุษย์แต่แก้วไม่เคยโกรธนางเพียงยิ้มให้อย่างอ่อนโยนและตอบรับด้วยความเงียบสงบทุกเช้าแก้วจะออกจากกระท่อมแต่ฟ้ายังไม่สว่างใช้ตะกร้าหวายเก็บผักป่าเห็ดและสมุนไพรเพื่อนำไปขายให้ชาวบ้านได้เงินเพียงเล็กน้อยกลับมาซื้อข้าวสารเพียงพอกินไปวันต่อวันวันหนึ่งฟ้าสีเทาอึมครึมราวกับบอกลางบางอย่างแก้วเดินเข้าป่าลึกกว่าที่เคยเพราะเห็ดเริ่มออกผลน้อยนางเดินฝ่าหมอกจางๆที่ลอยกลางต้นไม้สูงใหญ่กิ่งไม้หวุยหวายราวกับเขาวงกตแต่นางก็ยังคุ้นชินกับเส้นทางในป่าเมื่อเดินไปได้ไม่นานแก้วก็ได้ยินเสียงประหลาดเสียงครางแผ่วๆคล้ายเสียงสัตว์ที่เจ็บปวดเสียงนั้นไม่ได้ดังมากนักแต่ฟังแล้วเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานหัวใจที่อ่อนโยนของแก้วเต้นแรงขึ้นทันทีนางวางตะกร้าลงแล้วตั้งใจฟังอย่างระมัดระวังเสียงอะไรนะเจ็บมากสินะนางพึมพำกับตัวเองก่อนจะเดินตามเสียงเข้าไปเรื่อยๆใบไม้แห้งใต้เท้าแกร่งบ่งบอกว่านางเข้าใกล้แหล่งเสียงนั้นจนสุดท้ายนางไปถึงบริเวณที่แสงอาทิตย์ลอดช่องใบไม้ลงมาเป็นลำตรงนั้นเองนางเห็นร่างของงูจงอางขนาดใหญ่กำลังนอนขดดิ้นด้วยความเจ็บปวดเกล็ดบนลำตัวเป็นสีดำมันวาวแต่เปื้อนดินและเลือดเสียงหายใจดังแผ่วราวกับใกล้หมดแรงแม้จะเป็นจงอางสัตว์ร้ายที่ใครๆก็หวาดกลัวแต่แก้วกลับไม่คิดถอยเพราะนางเห็นความเจ็บปวดมากกว่าความน่ากลัวนางหยุดหายใจชั่วครู่เพราะความตื่นตระหนกแต่ความเมตตาก็ชนะความกลัวในทันทีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเองเด็กสาวพูดเบาๆราวกับพูดกับเพื่อนคนหนึ่งนางไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจช่วยสิ่งมีชีวิตตรงหน้าจะนำพานางไปสู่เรื่องราวความผูกพันอันลึกซึ้งความซื่อสัตย์ที่ไม่เคยมีใครคาดคิดและผลของความเมตตาที่จะเปลี่ยนชีวิตนางไปตลอดกาลแก้วยืนมองงูจงอางตัวใหญ่ตรงหน้าอยู่ครู่หนึ่งหัวใจของนางเต้นแรงไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความเป็นห่วงจงอางตัวนี้มีบาดแผลยาวที่ลำตัวคล้ายโดนของมีคมฟันเข้าอย่างรุนแรงเลือดยังซึมไม่หยุดลมหายใจแผ่วเบาจนหน้าหวั่นไหวแม้จะรู้ดีว่างูจงอางเป็นงูที่ผู้คนหวาดกลัวที่สุดแต่แก้วก็ยังคุกเข่าลงช้าๆนางค่อยๆเอื้อมมือไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังพร้อมพูดกับงูราวกับกำลังปลอบใจเด็กเล็กอย่าทำร้ายข้านะข้าแค่อยากช่วยงูจงอางลืมตาขึ้นเล็กน้อยดวงตาสีดำเข้มจ้องมองแก้วอย่างสงบนิ่งไม่มีเสียงขู่ไม่มีอาการพุ่งใส่มีเพียงความอ่อนแรงและความไว้วางใจบางอย่างที่แก้วเองก็ยังไม่เข้าใจแก้วเปิดตะกร้าหวายหยิบสมุนไพรที่นางเด็ดเก็บมาระหว่างทางมีทั้งไพรใบเสลดพังพรและน้ำสมุนไพรที่นางเตรียมไว้เสมอเพื่อเจอสุนัขป่าหรือนกบาดเจ็บเจ้าคงเจ็บมากเลยใช่นะจะต้องแสบนิดหน่อยแต่มันจะดีขึ้น
นางพูดพลางฉีกไพลเป็นชิ้นเล็กๆวางลงบนแผลงูจงอางสะดุ้งเพียงเล็กน้อยแต่ไม่ดิ้นหนีเหมือนรู้ว่าเด็กสาวตรงหน้ากำลังช่วยชีวิตมันจากนั้นแก้วใช้เศษผ้าสะอาดพันบาดแผลให้แน่นพอสมควรมือของนางสั่นอยู่บ้างแต่ยังนิ่งพอที่ทำให้ไม่โดนงูกัดเมื่อเสร็จนางถอยออกมานิดหนึ่งแล้วถอนหายใจยาวเจ้าคงจะดีขึ้นในไม่ช้านะแก้วพูดพร้อมยิ้มยังอ่อนโยนให้กับงูแล้วงูจงอางจ้องแก้วอยู่นานกว่าปกติราวกับกำลังจดจำสิ่งใดบางอย่างแก้วไม่ถอยแต่กลับยิ้มให้มันแปลกที่นางไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิดมีเพียงความรู้สึกอบอุ่นบางอย่างเกิดขึ้นในอกหายดีแล้วก็กลับไปเถอะนะนางพูดเบาๆอย่าให้ใครมาทำร้ายเจ้าอีกล่ะงูจงอางยกหัวขึ้นเล็กน้อยราวกับกำลังทำความเคารพก่อนจะเลื้อยหายเข้าไปในพุ่มไม้ช้าๆทิ้งแก้วไว้กับความสงสัยในใจว่าเหตุใดงูที่ดุร้ายเช่นนั้นถึงยอมให้นางช่วยคืนนั้นเมื่อแก้วกลับถึงกระท่อมนางนั่งมองกองไฟที่ลุกโชนอุ่นๆจิตใจยังคงคิดถึงงูจงอางตัวนั้นมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะนางพึมพำกับตัวเองแม้จะคิดว่าคงไม่ได้เจอมันอีกแต่ส่วนลึกในใจกลับรู้สึกประหลาดเหมือนความผูกพันเล็กๆได้เริ่มก่อขึ้นในครั้งแรกที่มองตากันแก้วไม่รู้เลยว่าสิ่งที่นางทำด้วยความเมตตาอันบริสุทธิ์ใจกำลังจะนำพาเรื่องราวใหญ่โตยิ่งกว่าที่จินตนาการและงูจงอางที่นางช่วยชีวิตไว้มิใช่งูธรรมดาหากเป็นผู้มีชะตาพิเศษที่นางยังไม่อาจล่วงรู้หลังจากวันที่แก้วช่วยงูจงอางตัวใหญ่ในป่าชีวิตของนางก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ในใจนางยังแอบคิดถึงสัตว์ที่นางช่วยไว้ไม่แน่ใจว่ามันจะหายดีหรือจะถูกอันตรายอีกหรือไม่คืนนั้นลมพัดเย็นและเงียบสงัดกว่าปกติมีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ไกลๆและแสงดาวที่พราวเต็มท้องฟ้าแก้วนั่งอยู่หน้ากระท่อมเล็กๆของนางทอดสายตามองแสงไฟจากตะเกียงลานที่ส่องวูบไหวตามแรงลมความโดดเดี่ยวเริ่มค่อยๆโอบล้อมนางเหมือนทุกคืนที่ผ่านมาแต่คืนนี้บางอย่างไม่เหมือนเดิมมีเสียงกระทบเบาๆในความมืดกึกกึกแก้วชะงักเสียงนั้นมาจากพงหญ้าหลังบ้านซึ่งติดกับขอบป่าทึบนางเริ่มตั้งใจฟังเสียงนั้นไม่ดังมากแต่เป็นเสียงเลื้อยลากบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นแรงด้วยความระแวงนางหยิบคบไฟเล็กๆแล้วเดินไปยังต้นเสียงลมพัดทำให้เปลวไฟสั่นไหวราวกับเตือนว่าไม่ควรเข้าใกล้แต่ความอยากรู้และความกล้าของนางกลับมากกว่าเมื่อนางค่อยๆแหวกพุ่มไม้ออกคบไฟในมือสะท้อนกับเกล็ดงามสีดำมันวาวแก้วเบิกตาอย่างตกใจเล็กน้อยเพราะงูจงอางตัวเดิมที่นางช่วยไว้กำลังนอนขดอยู่ตรงหน้ากระท่อมของนางสายตาอ่อนแรงเมื่อวันก่อนกลับดูมีประกายขึ้นเล็กน้อยเหมือนได้พักฟื้นแล้วเจ้ากลับมาจริงๆด้วยแก้วพูดกับมันเบาๆเสียงของนางเต็มไปด้วยความดีใจมากกว่าความกลัวงูจงอางเลื้อยช้าๆมาหยุดตรงหน้านางยกหัวขึ้นเล็กน้อยราวกับทักทายอย่างสงบไม่มีท่าทีคุกคามแม้แต่นิดเดียวแก้วจ้องแผลที่นางเคยพันผ้าถูกดึงหลุดไปแล้วและบาดแผลดีขึ้นกว่าครั้งแรกมากแก้วจึงนั่งลงอย่างระมัดระวังแล้วค่อยๆเอ่ยขึ้นว่าดีขึ้นมากแล้วเก่งมากเลยแปลกเหลือเกินงูจงอางกลับขยับเข้าหานางเหมือนกำลังอ้อนไม่ใช่ลักษณะของงูธรรมดาแม้แต่น้อยเหมือนมันเข้าใจทุกคำที่นางพูดเหมือนมันไว้ใจนางจนหมดหัวใจคืนนั้นแก้วนั่งอยู่กับงูจงอางพักใหญ่นางเล่าเรื่องชีวิตประจำวันให้มันฟังราวกับเพื่อนคนหนึ่งทั้งเรื่องที่ต้องโดนชาวบ้านล้อทั้งความเหนื่อยล้าจากการทำงานและการใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแม้งูจะไม่มีคำพูดตอบแต่การมีมันอยู่ใกล้ๆทำให้หัวใจที่โดดเดี่ยวของแก้วอบ
อุ่นขึ้นอย่างประหลาดก่อนมันจะเลื้อยกลับเข้าป่างูจงอางหันกลับมามองนางอีกครั้งสายตาราวกับมีคำสัญญาเงียบๆบางอย่างผูกพันกันไว้และแก้วเองก็รู้สึกได้นี่ไม่ใช่การพบกันครั้งสุดท้ายและไม่ใช่เพียงความบังเอิญหากเป็นจุดเริ่มต้นของความผูกพันลึกล้ำระหว่างมนุษย์ผู้มีเมตตากับจงอางผู้มีชะตากรรมซ่อนอยู่ในเกล็ดสีดำอันงดงามนั้นคืนแล้วคืนเล่างูจงอางตัวนั้นมาหาแก้วอย่างสม่ำเสมอบางคืนมานอนเฝ้าหน้ากระท่อมบางคืนก็เลื้อยมาดูนางทำงานจนกลายเป็นเหมือนเพื่อนเงียบๆที่เฝ้าปกป้องนางในความมืดแก้วเองก็รู้สึกผูกพันมากขึ้นเรื่อยๆนางคุยกับมันแทบทุกคืนเล่าเรื่องในป่าเรื่องในหมู่บ้านแปลกที่งูตัวนั้นฟังราวกับเข้าใจทุกถ้อยคำแต่ในความผูกพันอันสงบสุขนั้นกำลังมีเงาใหญ่ใกล้เข้ามาโดยที่นางไม่รู้ตัวเช้าวันต่อมาแก้วนำผักป่าที่เก็บได้ไปขายที่หมู่บ้านระหว่างทางนางพบผู้เฒ่าลึกลับที่ไม่ค่อยปรากฏตัวต่อผู้ใดเขายืนมองนางด้วยสายตาเหมือนรู้ความลับบางอย่างเด็กน้อยเขาเอ่ยเสียงแหบๆระวังตัวเถิดในป่ามีสิ่งที่ไม่ใช่แค่สัตว์แก้วหน้าซีดแล้วถามกลับไปว่าท่านหมายความว่าอย่างไรผู้เฒ่าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆมีสัตว์ตัวหนึ่งที่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดามันเป็นผู้มีวิญญาณน้อยนักจะไว้ใจมนุษย์หากมันเลือกเจ้าขึ้นมาชะตาของเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อได้ยินอย่างนั้นแก้วก็สะดุ้งหัวใจเต้นแรงเพราะคำพูดนี้สอดคล้องกับสิ่งที่นางกำลังผูกพันอย่างไม่น่าเชื่อผู้เฒ่าพูดต่อด้วยเสียงเบาราวกับลมและผู้ที่มันเลือกมักต้องพบทั้งความรักความสุขและความทุกข์ของบททดสอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คืนนั้นแก้วนั่งอยู่หน้ากระท่อมใจสั่นระรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอกเมื่อเสียงดังขึ้นนางก็รู้ทันทีว่าใครมางูจงอางเลื้อยมาหยุดตรงหน้านางยกหัวขึ้นสูงจ้องตานางอีกครั้งและในสายตานั้นแก้วเห็นความรู้สึกชัดเจนยิ่งกว่าวันไหนไม่ใช่เพียงความขอบคุณแต่เป็นบางอย่างที่ลึกซึ้งและเกินกว่าระหว่างมนุษย์กับสัตว์แล้วนางก็เอ่ยเบาๆว่าเจ้าไม่ใช่งูธรรมดาใช่ไหมงูจงอางหลับตาแน่นหนึ่งครั้งราวกับเป็นคำตอบว่าใช่และนั่นคือคืนแรกที่แก้วเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของนางกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลหลังจากคืนที่แก้วเอ่ยถามงูจงอางและได้รับคำตอบเงียบๆที่ยืนยันความจริงนั้นหัวใจของนางก็อยู่ไม่เป็นสุขเลยทุกคืนนางเฝ้ามองงูจงอางด้วยความอาทรและความสงสัยปะปนกันนางรู้แล้วว่ามันคือผู้มีวิญญาณแต่ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากนางและบททดสอบที่ผู้เฒ่าพูดถึงคืออะไรคืนหนึ่งพระจันทร์เต็มดวงลอยสว่างอยู่กลางฟ้าส่องแสงสีเงินลงมาบนกระท่อมเก่าของแก้วจนสว่างราวกลางวันแก้วกำลังนั่งสางเส้นผมอยู่ในกระท่อมแต่แล้วลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่านประตูเข้ามาความรู้สึกบางอย่างทำให้นางหันขวับออกไปนอกกระท่อมทันทีและนางก็เห็นร่างของงูจงอางตัวใหญ่กำลังเลื้อยเข้ามาภายในลานหน้าบ้านมันหยุดนิ่งแล้วค่อยๆเงยหัวขึ้นสูงร่างของมันสั่นเล็กน้อยดังกำลังบังคับพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่จากนั้นแสงสีเงินจากจันทร์เพ็ญสาดลงมาที่ตัวมันโดยตรงงูจงอางเปล่งประกายก่อนร่างจะส่องแสงวาบจนแก้วต้องยกมือขึ้นบังหน้าเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งงูจงอางได้หายไปแทนที่ด้วยเงาหนึ่งยืนอยู่เบื้องหน้าของนางเงานั้นเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งสูงโปร่งสวมอาภรณ์โบราณและยืนอยู่ข้างหลังร่างงูอย่างสมบูรณ์แก้วยืนขึ้นช้าๆหัวใจเต้นราวจะหลุดออกจากอกแล้วก็เอ่ยถามขึ้นด้วยเสียงสั่นว่าเจ้าเป็นใครกันแน่
ชายหนุ่มมีผิวขาวนวลราวกับไม่ได้เป็นมนุษย์บนดินดวงตาของเขาคมเข้มแต่แฝงด้วยความอบอุ่นและคำขอบคุณที่ลึกซึ้งเขาคุกเข่าลงเบื้องหน้าแก้วประหนึ่งก้มศีรษะให้ผู้มีพระคุณข้าคือนาคินผู้มีวิญญาณแห่งป่าลึกถูกคำสาปให้ต้องอยู่ในร่างจงอางและไม่มีผู้ใดเข้าใกล้ข้าได้จนวันที่เจ้าเข้ามาช่วยข้าโดยไม่หวาดกลัวและไม่หวังสิ่งตอบแทนเสียงของเขานุ่มลึกแต่เคลือบด้วยความเศร้าเหมือนมีเรื่องราวอีกมากมายซ่อนอยู่แก้วถอยหลัง1 ก้าวนางไม่เคยคิดเลยว่าความเมตตาธรรมดาของตนจะช่วยชีวิตผู้ไม่ธรรมดาเช่นนี้แล้วนางก็เอ่ยถามอย่างหวั่นใจอีกว่าแล้วเจ้าต้องการอะไรจากข้านาคินเงยขัวขึ้นดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงจันทร์ระยับเหมือนน้ำในลำธารแล้วตอบว่าข้าไม่ต้องการสิ่งใดจากเจ้าแต่ข้าติดค้างเจ้าด้วยชีวิตและด้วยดวงใจทั้งที่เจ้าไม่รู้ตัวคำพูดนั้นทำให้แก้วหน้าแดงวูบเพราะมันไม่ใช่เพียงคำขอบคุณแต่เป็นคำที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่แก้วย่างเท้าเข้าสู่ผืนป่าที่คุ้นเคยนาคินจะปรากฏกายอยู่ไม่ไกลในร่างของชายหนุ่มรูปงามดวงตาลุ่มลึกราวกับบ่อน้ำโบราณที่เก็บงำความลับของผืนป่าไว้ทั้งหมดในช่วงแรกแก้วเพียงรู้สึกอุ่นใจที่มีใครสักคนอยู่ใกล้แต่เมื่อวันคืนผันผ่านความผูกพันก็เริ่มค่อยๆถักทอเป็นเส้นบางๆเหมือนใยไหมที่จับกันเป็นร่างแสงละมุนอ่อนแต่เหนียวแน่นเชื่อมสองหัวใจเข้าไว้ทีละน้อยนาคินฟังคำนางทุกคำความเหนื่อยล้าที่สั่งสมจากการถูกบังคับทำงานหนักความเจ็บปวดจากการตำหนิที่ไม่เคยมีวันลดลงความหวาดกลัวของหญิงสาวที่เติบโตมาอย่างเดียวดายเขาไม่เคยพูดแทรกไม่เคยเร่งรัดไม่มีการตัดสินใดๆในสายตามีเพียงความเข้าใจที่ลึกซึ้งราวกับเขาได้เดินผ่านรอยแผลเหล่านั้นมาด้วยตัวเองทุกครั้งที่แก้วพูดจนเสียงสั่นนาคินจะเพียงนั่งลงข้างๆใต้เงาไม้พูดเบาๆว่าเจ้าเหนื่อยมากพอแล้วข้ารู้เพียงเท่านั้นน้ำหนักในใจแก้วก็เหมือนถูกยกออกครึ่งหนึ่งเมื่อยามเย็นมาเยือนทั้งสองมักนั่งเคียงกันข้างลำธารเล็กๆที่แสงอาทิตย์สาดลงบนผิวน้ำจนเป็นสีทองจางๆแก้วจะเก็บผักเก็บเห็ดหรือเด็ดดอกไม้ป่ามาให้เขาดูขณะที่นาคินสอนนางฟังเสียงสัตว์เสียงลมและวิธีรู้ทิศทางจากกลิ่นไอของผืนดินบางวันเขาจะใช้เวทเบาๆทำให้แสงหิ่งห้อยลอยวนเป็นวงกลมรอบตัวนางเหมือนม่านดาวเล็กๆบางวันแก้วจะเล่าเรื่องความฝันของตนเองความฝันที่ไม่เคยมีโอกาสบอกใครและเขาจะยิ้มอย่างใจเย็นบอกว่านางควรได้รับทุกอย่างที่ดีงามกว่านี้ไม่นานนักแก้วเริ่มใช้ชีวิตในป่ามากขึ้นไม่ใช่เพียงเพราะต้องการผักหรือเห็ดแต่เพราะในผืนป่าแห่งนี้นางได้พบบ้านที่แท้จริงที่หัวใจนางไม่ถูกบีบคั้นที่นางมีอิสระหายใจและที่มีคนหนึ่งคอยมองด้วยสายตาที่อ่อนโยนราวกับนางคือของล้ำค่าที่สุดบนโลกใบนี้ยามที่นั่งใกล้กันจนได้ยินเสียงหัวใจของอีกฝ่ายเต้นแก้วเริ่มรู้ตัวว่าความโดดเดี่ยวที่เคยกัดกินใจตนมาตลอดหลายปีได้หายไปแล้วเพราะมีนาคินอยู่เคียงข้างและสำหรับนาคินแล้วทุกรอยยิ้มทุกเสียงหัวเราะทุกความกล้าหาญที่ค่อยๆกลับคืนสู่ดวงตาของแก้วก็ทำให้หัวใจของผู้เป็นจงอางในร่างมนุษย์เต้นแรงดังยิ่งกว่าเมื่อใดความผูกพันของทั้งคู่จึงมิได้เกิดขึ้นจากเวทมนต์แต่เกิดจากการได้ใช้ชีวิตด้วยกันกินข้าวป่าเดียวกันเดินลัดเลาะใต้ร่มเงาเดียวกันจนหัวใจทั้งสองเริ่มหันเข้าหากันอย่างเงียบงันและงดงามแต่ท่ามกลางความสุขนั้นกำลังมีบททดสอบคืบคลานเข้ามา